จำได้นะจำได้คือจากที่เราดูเนี่ยโทนะมันก็จะมีทั้งความเข้มข้นเนาะโรแมนติกดราม่ามีบู๊มีอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นมาเฟียแล้วเบื้องหลังการทำงานนะคะโหดบันทายยังไงสนุกยังไงบ้างการทำงานคือมันโหดมากที่แบบในแต่ละโลอ่ะเราไม่สามารถเลื่อนวันได้ เพราะว่าคือถ้าหลุดช่วงนั้นไปอ่ะคิวที่เราจองไว้อ่ะจะไม่ได้แล้วงั้นหมายความว่าพวกเราก็ต้องตรวจ ATK กันทุกวันแล้วก็พวกเราก็ต้องแบบว่าคือถ่ายไงก็ได้ให้ครบเราต้องเล่นให้ได้แบบเต็มที่ที่สุดอย่างเช่นแบบว่าเราตื่นตีสี่ครับแล้วก็กลับบ้านแบบ แม็กซ์สุดก็ตีหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติแล้วตื่นทีละตีสี่แล้วอยู่เนี่ยเพื่อที่จะถ่ายให้มันแบบมันครบพีเรียดบอกว่ามันโหดมากแล้วก็หลายๆคนที่เป็นแบบนักแสดงใหม่บอกว่าเขาก็ต้องแบบปรับตัวมากๆเลยครับครับคือความมันอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้คือเรื่องของคิวบูซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างจะยากมากเพราะว่าสเกดูมันไทมากเราต้องทำทุกอย่างให้เร็วเราต้องจำให้เร็วแล้วบางซีนอย่างเงี้ยซ้อมแค่ประมาณ4 ชั่วโมงแล้วก็เข้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบการที่จะต้องจำทุกอย่างแล้วเป็นตัวละครไปด้วยเนี่ยคือมันทั้งมันแล้วมันก็ยากด้วยฮะแต่ตอนทำเสร็จแล้วมันก็คือภูมิใจนะแต่ตอนตื่นมาตอนเช้าไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ เส้นตึงยาคลายกล้ามเนื้อเส้นตึงมากเส้นตึงมีความเป็นขันย่อใช่อ่ะความฮาก็คือแบบคือด้วยความที่ว่าการถ่ายครับคือมันต้องถ่ายเช้าจดเย็นซึ่งเวลาเช้าเนี่ยเดินเข้ามาทีแรกสภาพทุกคนก็คือเป็นแบบซอมบี้ก็คือแบบอะไรเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้ซึ่งแบบแล้วพอตอนบ่ายคือเขาก็จะดีดกันใช่เพราะว่าทุกคนได้กินกาแฟไปแล้วแล้วทุกคนก็แบบมาพร้อมถ่ายแล้วครับพี่โดยเฉพาะพี่โปนะใช่พี่โปจะดีดสุดเลยครับผมเห็นด้วยกับบาร์โค้ดครับ คือโปหลังจากที่ได้บดกาแฟเรียบร้อยพิถีพิถันของเขาสักประมาณ1 ชั่วโมงเดินไปบอกเฮ้ยมาดิชั่วโมงเหรอพร้อมแล้วกาแฟดีแล้วแล้วใครที่โดนแกล้งเป็นคนแรกผมพอบิวเดินผ่านก็เฮ้ยบิวมานี่เลยเริ่มแล้วบิวเต้นให้ดูหน่อยแบบเอาโปเอาเลยครับผมมีปักติอ้าวมาโอเคได้เล่าเรื่องนั้นก็ได้แต่ว่าคือที่ผมรู้สึกว่าไฮอีกเรื่องนึงคือว่าบางทีเนี่ยตัวละครของเราเพราะว่าอย่างที่พี่โปบอกเราต้องไปที่โลเคชั่นแล้วก็มันไม่ได้หมายความว่าเราจะถ่ายซีนแบบเรียงซีนอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราอาจจะต้องมีแบบว่าซีนตลกแล้วก็หลังจากนั้นเราต้องถ่ายซีนแบบว่าดราม่าแบบทันทีเลยอะไรเงี้ยมันต้องปรับอารมณ์แบบเหมือนว่าโยนเหรียญต้องปรับไปเรื่อยๆแต่ว่ามีซีนอีกอันหนึ่งที่ฮาก็คือว่ามันมีซีนบู๊อันหนึ่งที่ผมเล่นคู่กับบิวที่เขาถือมีดพร็อพที่ไม่ได้เปิดคมคือเป็นมีดที่ไม่คมที่ไม่สามารถตัดอะไรได้แต่ว่าบิวทำยังท่าไหนก็ไม่รู้เขาเอามีดไปปักเท้าตัวเองปักแล้วจนลายอยู่จนเลือดออกแล้วทุกคนก็งงว่าเฮ้ยมีดนั้นทีมพร็อพเขารับแล้วไม่ใช่หรอวะมันมีคมนะแล้วผมก็ยังเล่นต่อจนจบสักพักก็มันมีแบบเอฟเฟกต์แบบแต่ว่าต้องให้เขาดูว่าซีนน่ะใช่ต้องรอดูว่าซีนเลือดในซีนก็คือเลือดจริงใช่ส่วนใหญ่ไม่ต้องใช้ครับเปลืองใช้เลือดผมนี่แหละก็สนุกครับรวมๆสนุกแต่ว่าความยากอย่างที่บอกมันคือการข้ามซีนมันชาเลนจ์ตรงนั้นแล้วก็อีกอย่างคือมันพลาดไม่ได้เพราะว่ามันทุกโลเคชันที่ทีมเลือกมาคือโลเคชันที่พยายามให้มันคิดคือ1มันสวย2คือเป็นโลเคชันที่เหมาะที่สุดกับไลฟ์สไตล์ของบ้านตระกูลหลักของคินของพอชของคนอื่นๆซึ่งการถ่ายข้ามมาข้ามไปเนี่ยก่อนจะถ่ายผมคิดว่ามันไม่ยากมากหรอกแต่พอเอาเข้าจริงยากมากเพราะว่าบางทีเราแบกทุกอย่างมาในหัวอยู่ความเครียดแล้วอีกอันนึงก็ต้องไปแบบสนุกสุดขีดแล้วก็กลับมาดราม่าใหม่เนี่ยสมมติแบบจะโกรธพอชอยู่แล้วจู่ก็กลายมายิ้มกับพ่อแม่ใช่แล้วก็แต่จริงอยากจะชกหน้าพอดีตอนในซีนมันเป็นความรู้สึกนั้นเพราะว่ามันแค่คัดปุ๊บแล้วเปลี่ยน5 นาที15 นาทีคุณก็ต้องเปลี่ยนมาอีกแบบมันไม่ใช่ประมาณว่าแค่ EP เดียวกันครับมันเป็นเหมือนถ่ายต้นวัน EP 14เท่ากับ EP 14แล้วอีก15 นาทีย้อนกลับมา EP 2อย่างเงี้ยสวิตเหมือนเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์เลยใช่เมื่อ
คนเลือดตกยางออกโดนมีดผลักอะมีใครเลือดตกยางออกเคสขัดยอกอีกไหมคะ ผมว่ามันน่าจะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นความสวยงาม ความสวยงาม สวยงามยังไงอ่ะ ถามผมนิดนึงก่อน แต่ผมรู้สึกว่ามันถี่เกินไปสำหรับผมอ่ะ ไม่ใช่ มันคือมันเป็นแบบว่าแบบเอ้ยพอเล่นตกยักษ์แบบอ่ะเราสำเร็จแล้วกับการเล่นหนังแอคชั่นได้เล่นหนังแอคชั่นแล้ว มันคือถ้วยรางวัลของนักรบไม่มีผมเนี่ยแหละ คือผมไม่รู้ผมโชคร้ายหรือผมอะไรไม่รู้นะผมถอดเล็บเท้าบ่อย ถอดเล็บเท้าบ่อยมาก แล้วก็กี่ทีถอด2 ที 2แล้วก็โดนเหยียบโดนเหยียบเท้าด้วยโดยเฉพาะอาโปครับ คือผมแค่จะวิ่งเข้าไปเล่นด้วยแล้วบิ้วแล้วก็ไปเหยียบเท้าอีกแล้ว ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับ โดยเฉพาะผมเพราะว่าผมใช้ประกันคุ้มสุดแล้วอยากให้น้องๆเล่าถึงความปังของโปรดักชันของเรื่องนี้คือพูดเลยว่าแสงสีโลเคชั่นหรือภาพการระดับภาพคือมันดีมากรวมถึงพวกกลับมาได้ถึง3 คนที่ในฐานะนักแสดงเห็นผลงานชิ้นนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างคะก็ดีใจมากอย่างแรกก็ถ้าผมเปรียบเทียบร่วมกับ3 คนเหมือนเราเอาแม่สีมาผสมแล้วก็มาเติมแต่งให้มันเกิดเป็นเฉดต่างๆในภาพวาดในเรื่องนี้เหมือนเอาจุดแข็งของแต่ละคนมาเพราะหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันมีพ่วงกับตั้ง3 คนเลยวะเรื่องอื่นเต็มที่เคยเห็นแค่2อะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือแต่ละคนมีความถนัดที่ต่างกันแล้วเราก็เลือกพี่เขาก็เบรนจุดแข็งแต่ละคนเข้าด้วยกันส่วนเรื่องของโปรดักชันก็ดีมากให้น้องๆเล่าดีกว่าจริงๆกระแสชมแบบว่าฟีดแบ็กเรื่องโปรดักชันภาพอะไรต่างๆมูดแอนด์โทนทุกอย่างคือจริงๆแล้วในขั้นตอนแรกเลยอ่ะคือจะมีพี่โหมกับพี่เป๊ปเป็นผู้กำกับแต่เนี้ยด้วยความที่พี่ปอนเขาเป็นทั้งผู้จัดแล้วคนพัฒนาบทนั่นหมายความว่าเขารู้สึกว่าเขามีภาพในหัวแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากลงมาจอยด้วยซึ่งพี่โหมและพี่เป๊ปก็ให้โอกาสนั้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยกลายเป็นคนที่ปรับบทให้กลมขึ้นแล้วก็เลือกโลเคชั่นทั้งหมดเลือกพร็อพใดๆเกือบทั้งหมดแล้วก็เลือกแล้วก็แม้แต่การที่เกลาอารมณ์ตัวละครในทุกๆซีนไม่ว่าจะเป็นดราม่าคอมเมดี้แอคชั่นนี่คือได้พี่ขมมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยหรือแม้แต่แบบว่าซีนที่มันใช้อารมณ์กันค่อนข้างเยอะเงี้ยหรือว่าแม้แต่เซ็กซีนเงี้ยพี่ปอนก็ลงมาช่วยพี่ปอนทำหมดเลยอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นความแปลกใหม่กับคนที่เขาไม่เคยอยู่สายงานนี้มาก่อนแล้วพอมันรวมตัวกันเนี่ยโปรเลยคิดว่ามันเป็นความแปลกใหม่ที่คนดูได้รับเนี่ยแล้วทุกคนก็เขียนชมในจุดนี้ซึ่งผมก็ภูมิใจแทนพี่ปอนภูมิใจแทนทีมงานทุกคนที่คือเหมือนเราเห็นทีมงานทำงานมาตลอดเราเห็นว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนกับการเลือกโลเคชั่นแต่ละที่กับการที่ต้องมานั่งคุยกับพวกเรามานั่งเวิร์กช็อปมานั่งดูว่าเฮ้ยอารมณ์ตัวละครตัวเนี้ยมันสัมพันธ์กับสิ่งที่จะพูดออกมาจากปากไหมแล้วพอแฟนๆชมอ่ะพวกเราทั้งนักแสดงและทีมงานก็แบบภูมิใจกันมากๆครับอย่างโปรดักชันเนี่ยตอนเราอ่านสคริปต์อ่านบทเนี่ยเราก็ไม่เห็นภาพนะในหัวแต่มันไม่อลังการเท่าแบบภาพที่มันเกิดขึ้นจริงและอย่างเจเบงไม่ได้อยู่ในทุกซีนอย่างไม่ได้อยู่กับพี่มาพี่โปอะไรตลอดแล้วเราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเฮ้ยถ่ายแล้วมันออกมาเป็นยังไงเลยเฮ้ยพอไปดูเห็น EP แรกมันคือแบบเฮ้ย beyond expectation มากแล้วอย่างในส่วนของคิมเองอ่ะพอเราเข้าไปอยู่ในเซตที่มันเป็นเซตจริงๆโปรดักชันจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราเข้าถึงตัวละครมากขึ้นอ่ะจริงๆใช่ไหมครับบาโค้ดครับเหมือนมาหาเพื่อนก็ความพูดถึงความโปรดักชันที่มันอลังการโทษทีเผลอเมอไปหน่อยก็โปรดักชันที่มันแบบมันอลังการจริงๆครับอย่าง EP 1ที่เพิ่งดูไปอย่างที่พี่เจบอกคือแบบโหมันจะสวยไปไหนซึ่งผมไม่รู้เลยว่าผมไปอยู่ในนั้นด้วยหรออย่างเงี้ยคือมันดูแบบเวอร์มากจริงๆแล้วก็ต้องขอชมทางทีมงานด้วยครับอย่างพี่ที่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็stylish ใช่แล้วก็
ช่างไฟช่างภาพครับผมทุกคนเลย คือจริง ไม่ครบ จริงเราเนี่ยคือพี่ปอนเนี่ยเขาเลือกทุกอย่างเองพอเองแล้วแบบว่าเราก็ Amazing อะนะแล้วมันมีเรื่องหนึ่งที่ได้ยินกับทีมงานก็คือเขาจะเอาเรือของราฟาเอลนาดาลเข้ามาเพื่อจะมาถ่ายซีนหนึ่งแต่มันคือตอนนั้นมันเข้าไม่ได้เนื่องจาก policy อะไรบางอย่างไม่รู้คือแบบสุดมากๆจริงๆใช่ ใช่ครับผมเราเกือบจะได้นั่งเรือราฟาเอลนาดาลเลย เรืออ๋อโอเค คือจริงๆต้องบอกนิดนึงว่าในเรื่องเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าในน้ำในป่าคือทุกที่เนี่ยโปรเชื่อว่าพวกเราไปมาหมดแล้วแล้วอยากให้คนดูรอชมว่าในซีนเหล่านั้นน่ะมันจะเป็นซีนไหนกันบ้างแล้วก็แบบเอามาคุยกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทีมงานและพวกเราอ่ะแบบตั้งใจกันมากและทุ่มทุนกันมากก็แบบว่าแบบย้ายเห็นตรงนั้นด้วยครับราฟาเอลนาดาลคือใคร นักเทนนิสเหรอ ครับพี่บอล เอ้าอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ เอาทำโปรดักชันเป็นไง โปรดักชัน หลังจากที่คุณได้เข้ามาอยู่อย่างนี้ โอเคกลับมาหมวดจริงจังนะครับก็ มีได้เหรอพวกเรา มีจะได้เริ่มไหมเนี่ยก็ขอบคุณโปรดักชันดีกว่าที่เขาตั้งใจพยายามทำผลงานออกมาให้มันดีครับไม่ว่าจะเป็นพี่ปอนพี่โขมพี่เป๊ปซี่แล้วก็ปอยหยกนักเขียนด้วยเองก็ตามแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่จอย DP ของเราก็ตั้งใจทุกคนล้วนตั้งใจทำออกมาให้มันดีสุดท้ายผลออกมามันก็ดีจริงๆใช่ไหมใช่ครับแล้วก็เรื่องของอารมณ์ที่แสดงออกมาก็คือต้องขอบคุณคุณหนิงด้วยอีกคนนึงคุณหนิงก็คือน่ารักมากๆแล้วคือเขาแบบสอนเราแบบให้ลึกซึ้งถึงการแสดงคือแบบเราแสดงเล่นแบบคุณหนิงสิเชื่อไหมครับเชื่อหรือยังครับคุณหนิงดูอยู่นะเพราะเราตอนนั้นรู้สึกยังไงอ๋อพอแล้วเดี๋ยวคุณหนิงไม่สอนแล้วครับผมทุกคนก็ได้ขอบคุณหลายๆคนที่บอกว่าได้มาเป็นส่วนร่วมของซีรีส์ของเราต่อผมอยากขอบคุณอีกคนหนึ่งก็คือพี่โอครูโอที่เป็นคนสอนสตันท์ให้พวกเราสำหรับคิวบูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องของสตันท์เนี่ยอย่างเช่นของพี่ไมค์พี่โปอะไรอย่างเงี้ยถ้าร่างกายไม่พร้อมหรือว่าอะไรเงี้ยมันบาดเจ็บได้อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็สำคัญมากที่จะเตรียมตัวแล้วอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดก็คือว่าผมภูมิใจมากที่เป็นส่วนร่วมของทีมโปรดักชันอันนี้ของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของผมแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ภาพมันออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเห็นได้ชัดในการที่โปรดักชันเขาเลือกโลเคชันหรือว่าการที่เขาแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือมัน I can feel it มันรู้สึกได้อะผมใช่ว่าทุกคนตั้งใจครับผมก็เลยรู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นนักแสดงใหม่แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องแรกผมอยากทำให้ดีที่สุดครับผมเพราะจริงความตั้งใจแรกของเขาที่คุยกับทีมเราอ่ะคือเขาบอกว่าเขาอยากทำสิ่งใหม่มันเกิดขึ้นตอนแรกก็ต้องยอมรับว่าน้ำโปรและพี่มายอ่ะก็หวั่นใจเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเหมือนเราต่างรู้ว่าทุกอย่างมันใช้งบสูงมากและใช้ความตั้งใจแล้วก็ใช้รสนิยมที่คือเขาต้องเข้าใจสิ่งนั้นจริงๆอะไรเงี้ยคืออย่างเช่นแบบมันไม่ใช่ว่าแบบคินแบบแค่รวยอะไรเงี้ยแต่คินมีรสนิยมที่ดีหรือแม้แต่พอชคือพอชเขาไม่ใช่คนที่บ้านเขาไม่มีอ่ะแต่เขาเคยเป็นคนที่มีและพอพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเขาต้องโตขึ้นมาจากแบบว่าเอาแบบพออยู่พอกินอ่ะแต่สุดท้ายพอก็ยังเป็นคนที่มีรสนิยมอยู่ซึ่งเพราะว่าคือพวกเราพี่ปอนโปพี่ไมค์ก็เห็นว่าอันนี้มันคือเรื่องที่ยากแต่พอมาณวันนี้เขาทำได้โปก็คิดว่าเจ๋งใช่ว่าคินอยู่สังคมแบบนี้ที่คินอยู่จะต้องเป็นแบบนี้โลเคชันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอันนี้เลยเป็นแบบความยากของโลเคชันที่เกิดขึ้นแต่พวกเราก็ทำมันได้ทำมันให้เต็มที่สุดซึ่งก็ขอบคุณคนดูที่เห็นตรงนั้นใช่เพราะว่าคอมเมนต์มาทุกคนชมว่าแบบภาพสวยโลเคชั่นดีทุกอย่างคือแบบเก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดคือดีเทลแบบไม่มีหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือแสดงให้เห็นถึงว่าเก็บทุกเม็ดจริงๆเนาะโปรดักชั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าคือทุกคนเต็มที่หมด
คือทุกคนจริงๆอะครับเต็มที่หมดแล้วผมต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ปอนจริงๆเราเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ขอบคุณในมุมมองของผมกับคำว่าผู้จัดเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเราไม่ได้อยู่วงการที่เป็นการแสดงมากเกี่ยวกับเป็นนักแสดงนะครับเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าผู้จัดเขาทำอะไรยังไงบ้างแต่พอเรามาลุยเต็มที่เราเก็ตเลยว่าเฮ้ยถ้าผู้จัดคำว่าผู้จัดมีความสำคัญมากเพราะรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันถ้าคนที่ละเอียดแล้วทำด้วยใจจริงๆเนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นแบบที่เห็นนะครับใช่ในมุมผมนะเพราะตั้งแต่โบทำงานมาทั้งชีวิตอะโบไม่เคยเห็นผู้จัดแบบนี้โบไม่เคยเห็นผู้จัดที่ลงมากำกับประมาณแบบเกือบทุกซีนอะแล้วก็ออกกองทุกวันแบบว่าหน้าพวกเราแบบตาพวกเราโทรมขนาดไหนอีกนิดเล่นเองแล้วใช่อีกนิดคือเล่นเองแล้วเขาลงมาแบบดูเรื่องบทดูเรื่องโลเคชั่นดูเรื่องทุกอย่างดูเรื่องการกับอารมณ์อย่างเงี้ยคืออันนี้คือผู้จัดคนแรกที่โปเห็นว่าเขาแบบทุ่มเทมากๆจริงเขาเลือกโลเคชั่นทุกอย่างเองเขาไปดูเองหลายๆที่หรืออย่างเงี้ยโปคิดว่าแบบมันเจ๋งมากทุ่มเทมากแล้วคือไม่ใช่แค่โปหรอกทุกคนก็คุยกันว่าแบบขอบคุณจริงๆที่ปอนทุ่มเทให้กับคนดูได้รับสิ่งนั้นแล้วก็ขอบคุณที่พี่ปอนให้โอกาสผมนะครับผมให้มาอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณมากผมโชคดีมากจริงๆครับและผมว่าความโชคดีที่สุดก็คือการที่ทุกคนมี mindset หรือมีวิธีคิดเดียวกันคือต้องการให้คนดูได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในเวลาที่มันจำกัดเราพยายามทำทุกอย่างออกมาให้คนดูมีความสุขที่สุดใช่ครับเป็นอยากทำหนังที่ดีซีรีส์ที่ดีครับความตั้งใจทั้งหมดเราเพื่อคนดูใช่จะรอดูเราใน EP ถัดไปก็คือรับรองไม่ผิดหวังน้องการันตีแล้วคุณผู้ชมว่าแบบ EP ถัดไปจะเป็นแน่นอนอันนี้ยังแค่เบสิกเนาะเพราะว่าคือพวกเราคืออยู่เบื้องหน้าไงคนก็จะชมพวกเราแต่จริงๆอ่ะพี่ๆข้างหลังใช่จริงๆข้างหลังมีเยอะมากพี่ปอนนี่คือแบบเหนื่อยมากทั้งตัดเองนะตัดเองเกรดสีเองแบบใดๆก็ตามทีมไฟก็เหนื่อยตาแดงเวลาเราเล่นผมตาแดงต่ำไม่ได้ง่วงแล้วบางทีเขายืนแบบเนี้ยมันคืออย่างเจ๊เป็นจะฟิลมากๆตอนทำเพลงประกอบซีรีส์เพราะเราทำเป็นดราฟมาเป็นเปียโนกับเสียงร้องแบบธรรมดาเลยแบบเป็นเพลงที่แบบเคยทำไว้นานมากแล้วก็เลยเปิดให้พี่ปอนฟังพี่ปองก็เยอะอยู่แล้วนะแต่ก็ตอนนั้นก็คอมเมนต์มาในเรื่องของว่าลองใช้เป็นกีตาร์ดูไหมแล้วลองหยุดตรงนี้ดูไหมพี่ปอนเลยนะพี่ปอนเลยนะอะไรนะตะกี้ว่าไงนะเมื่อจะพูดอะไรพี่ปอนใส่ใจรายละเอียดแล้วจะเมื่อกี้พูดอะไรไม่มีอะไรข้ามโอเคครับถ้าคนดูงงย้อนไปดูได้โอเค anyway ครับผมก็ยังแบบใส่ใจในเรื่องของเพลงอะไรเงี้ยทุกครั้งเขาก็ตอบเร็วมากเรื่องเพลงส่งดราฟกันเร็วมากจนมันฟินิชออกมาแบบที่ถ้าไม่มีพี่ปอนเพลงนี้มันก็คือมันจะขาดชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งไปเลยครับผมซึ่งเวลาถ่ายก็คือมีแค่นิดเดียวเพราะว่าเราอยากจะให้ความสุขกับคนดูได้เร็วที่สุดซึ่งมันเป็นเวลาที่จำกัดแต่ว่าเราอยากให้ความสุขกับคนดูที่ไม่จำกัดอะไรเล่นแบบพี่ปอนสิอะไรอ่ะไม่รู้ว่าจะเล่นแบบยังไงมีฟอร์มตกนะร้องมีฟอร์มตกทำงานมาวันนี้ครับผมอยากพูดถึงเรื่องแสดงนิดนึงครับคืออย่างที่บอกว่าจะมีคุณหนิงนะครับที่เขามาช่วยดูเรื่องของซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าการเล่นซีนดราม่าหรือว่าซีนที่แบบซีเรียสเนี่ยสำหรับนักแสดงมือใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยแล้วบางทีเนี่ยเรามีอะไรหลายอย่างที่เราคิดก่อนเราเข้าซีนนะแล้วมันต้องมีคนจูนแบบแล้วผมรู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยที่ผมมีปัญหาก่อนเล่นซีนนะหรือว่าเล่นไม่ค่อยดีเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคุณหญิงกับพี่ปอนเข้ามา2คนแล้วก็เขาจะเข้ามาคุยกับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าคือเขาพูดตามตรงแล้วก็เขาอยู่ในตำแหน่งที่จริงๆไม่ต้องมาคุยกับผมส่วนตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่เขาแบบมาแบบมาคุยแล้วก็เหมือนเราจูนกันได้แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกแบบว่าโอเคปล่อยของหรือว่าปล่อยทุกอย่างที่ผมคิดก่อนเข้าซีนอะไรเงี้ยแล้วก็คือเล่นได้แบบได้ดีที่สุดที่จะทำได้ตอนนั้นนะผมก็เหมือนกันเวลาผมเข้าซีนอะไรเงี้ยผมก็พยายามทำสมาธิของตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อจะทำออกมาให้ซีนให้มันดีที่สุดแต่เราก็มันยังติดความกังวลอยู่ว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหมจนกระทั่งแบบได้เจอกับพี่ปอนกับครูหนิงพอรู้ว่า
2 คนเนี่ยเขาจะเข้ามาดูซีนนี้คือ ผมก็รู้สึกว่าผมปลอดภัยแล้วไม่หาจังหวะหาไม่เจอ แหมนี่ก็ชมยังเลย